Beats Production. อันนี้เล็กก็ลงจากรถตู้เสร็จแล้วนะคะก็มาต่อรถ2 แถวค่ะเพื่อเราจะไปท่าเรือที่เกาะมาทีเนี้ยเราจะมีคน ค่ะแล้วก็จะมีคนเราได้ผู้โดยสารติดรถไปด้วยกันเราก็เลยได้ค่ารถ2 แถวที่ถูกถ้าว่าคนน้อยเขาก็จะต้องให้แชร์กันค่ารถนะคะเดี๋ยวเราก็ไปรอที่เกาะเรือจะออกประมาณบ่าย 2นะคะเดี๋ยวเล็กจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะไปกันค่ะสนุกค่ะได้คุยกับผู้ร่วมทางที่เป็นต่างชาติค่ะเขามาจากเยอรมนีนะคะขอของ Have a nice trip. Bye bye. เกาะหมากค่ะท่าเรือแล้วค่ะรถ2 แถววิ่งทางมาถึงท่าเรือตอนนี้เล็กก็มาถึงท่าเรือที่จะข้ามไปเกาะหมากแล้วนะคะทีนี้ว่าตั้งแต่เดินทางเมื่อเช้ายังไม่ได้ทานข้าวหิวมากทานลูกชิ้นป้านะคะนี่นะคะบรรยากาศรอบผู้โดยสารรอบ Blank Beats Production. ได้เวลาขึ้นเรือแล้วนะคะ อันนี้นักท่องเที่ยวก็มาลงเรือนี่ค่ะว้าวสวยมากเลยจ้าเก็บแต่เก็บถึงเกาะแล้วนะคะ ดูน้ำสิคะใสมากเลย ตอนนี้รอกระเป๋าก่อนนี่นะคะบรรยากาศอันนี้ผู้มารับของเราผู้มาเยือนฮัลโหลเซฮัลโหลหน่อยคนมารับวิวดีมากน้ำใสจังเลย อันนี้คือใสของจริงนะ เพราะไม่เคยมาเกาะเล็กๆฝั่งนี้ แต่ว่าสวยมาก น้ำใสจริงๆค่ะ ไม่ใช่ใสแต่ในรูปที่เขาถ่ายให้ดูนะคือของจริงใสในรูปเลยค่ะแล้วเรามีผู้มารับBlank Beats Production.
ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เล็กด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ลาไปก่อน Blank พร้อม Beats รักษา Production สวัสดีค่ะ